อันนี้คือ BMW E46 ปัญหาคือสตาร์ทแล้วเครื่องสตาร์ทยากอันนี้คือมีวิธีแก้ไขโดยง่ายๆส่วนใหญ่ปัญหาสตาร์ทแล้วไม่ติดถ้าสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดบางทีน่าจะมีโอกาสเสียแต่ของผมคือสตาร์ทแล้วต้องนานมากจะติดเดี๋ยวเวลาติดแล้วตากเครื่องโด5-10 นาทีก็สตาร์ทยากเหมือนกันปัญหานี้น่าจะเกิดจากเลนตันอยู่ในท่อน้ำมันไม่พอซึ่งวิธีแก้ง่ายๆก็คือซื้ออันนี้วาล์วกำกับ8 มิลท่อน้ำมันยางท่อน้ำมัน8 มิลค่าอะไรอย่างนี้ทั้งหมดไม่เกิน200มันก็เกจได้แล้วโอเคเราดึงเบาะหนังออกมาเอาเครื่องมือถอดข้างหลังอันนี้ออกนี่ออกปัญหาของรุ่นนี้ก็คือบางทีวาล์วข้างในเขาไม่สามารถกันน้ำมันได้ก็คือเวลาคุณจอดนานน้ำมันจะไหลกลับไปทางน้ำมันซึ่งเราซื้ออันนี้ยังกำกับไอ้วาล์วกำกับอันนี้ก็จะมีทางเดียวก็คือเวลาเอาน้ำมันเข้าเครื่องน้ำมันไม่สามารถไหลกับถอยกลับไปบางทีได้โอเคแล้วตอนนี้เราเกะอันนี้ออกโอเคสายฟ้าอันนี้ออกก่อนเพื่อความปลอดภัยโอเคเดี๋ยวติดเตียงผ้ามาเพื่อจะดูดน้ำมันเพราะเดี๋ยวถอดสายไฟให้ใส่ท่อน้ำมันนี้ออกไปก็จะมีน้ำมันออกมาน้ำมันออกมาแต่จริงๆน้ำมันออกมาต้องมีน้ำมันต้องโป่งต้องเร่งออกมาเร็วมากแต่อันนี้คือไม่ค่อยมีเลนของคุณดูเลยซึ่งปัญหาก็เกี่ยวกับ เกี่ยวกับเลนตามมันไม่พอแต่อันนี้คือให้มันท่อมันเก่าซึ่งต้องเตรียมเว้น2 อันเพิ่มมาให้แน่นเดี๋ยวอันนี้ใส่เข้าไปขันแน่น
นี้ทำไมอันนี้ต้องมี2 อันเพราะว่าที่นี่เลนส์จำจะอยู่ซึ่งตัวนี้เสร็จแล้วก็คืออันนี้คือระบบบางทีน้ำมันจะเข้ามาทางนี้แล้วก็ผ่านวาล์ววันเวย์ไปเข้าเครื่องยนต์ซึ่งที่นี่น้ำมันจะไม่ถอยออกมาโอเคตรงนี้เราอย่าเพิ่งใจร้อนเราใส่ไฟเสียกับไปคืนโอเคเดี๋ยวลองเทสว่าเครื่องมันสตาร์ทได้หรือเปล่าโอเคตอนนี้เราต่อบางทีให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสตาร์ทบางอย่างก็ต้องตรวจละเอียดเช่นวันนั้นมันอยู่ในท่อยังไม่มีต้องรอสักพักเอาน้ำมันเอาท่อก่อนให้มีเลนส์ดำอยู่ในท่อโอเคตอนนี้เราต้องมาเช็คน้ำมันจะมีเสียงออกมาหรือเปล่าโอเคตอนนี้ดูเดี๋ยวเราปิดเครื่องแล้วก็รอประมาณ10 นาทีเดี๋ยวค่อยสตาร์ทแล้วก็รอเวลา10 นาทีเราก็เอาฝาปิดคืนแล้วก็เอาปอใส่คืนโอเคเวลาโหลดเครื่องตามเทว่ามันอันนี้มันช่วยได้หรือเปล่าแล้วก็เอาเป็นไทยหลบที่นี่จริงๆผมก็ใส่อย่างหนึ่งเพื่อจะป้องกันเสียสี2 ท่อนี้เพราะว่าถ้าอย่างนี้เสียสีก็จะมีโอกาสท่อมันเตะโอเคอย่างนี้ก็จะป้องกันเอียงที่เศษสีอลูมิเนียมอันนี้วางการกลับออกไปเศษสีกับเหล็กข้างล่างเวลานานจะมีโอกาสทางให้มีนี่เราก็ปิดฟ้าอันนี้คืนเรียนร้อยแล้วก็ใส่โปะคืนแค่หลังจากโปะใส่คืนเราทดสอบสุดนั้นได้ไหม2 3ว้าวสตาร์ทง่ายมันเดินอะแต่ DIY จะมีของเสียงคุณจะ DIY เอง
มันก็ต้องรับผิดชอบเองขอบคุณครับที่ดูวิดีโอนี้